น้องกับพระอาจารย์พระครูนิวาสจริยาธรเจ้าวัดไทยศรีโสดาซันวาเลย์แคลิฟอร์เนียนะคะกราบกราบกราบนิมนต์พระอาจารย์เจ้าค่ะนมัตถุรัตนัตยสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยเมืองใดไม่มีทหารหารเมืองนั้นไม่นานเป็นข้าเมืองใดไร้จอมพาราเมืองนั้นไม่ช้าอับจนเมืองใดไม่มีพาลิตเลิศเมืองนั้นไม่ช้าขัดสนเมืองใดไร้ศีลโสพลเมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมทรามเมืองใดไม่มีกวีแก้วเมืองนั้นไม่แคล้วคนหยามเมืองใดไร้นารีงามเมืองนั้นสิ้นความภูมิใจเมืองใดไม่มีดนตรีเลิศเมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัยเมืองใดไร้ธรรมอำไพเมืองนั้นบรรลัยแน่นอนขอความเจริญในธรรมจงพึงมาเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีกลุ่มวิปัสสนาทุกท่านวันนี้อาตมาได้มาพบกับท่านทั้งหลายก็ตรงกับวันที่14เมษายนปีพุทธศักราช2566ถ้านับทางจันทรคติก็ตรงกับวันศุกร์แรม9ค่ำเดือน5ปีเถาะซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่13ตรงกับวันผู้สูงอายุทางราชการของไทยได้กำหนดให้เป็นวันผู้สูงอายุก็พูดง่ายๆก็คือวันคนแก่นั่นเองแต่จุดประสงค์ก็ต้องการที่จะให้ลูกหลานได้ระลึกนึกถึงคนเฒ่าคนแก่โดยเฉพาะพ่อแม่เพราะว่าหลายคนหลายท่านอาจจะต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดต่างที่ต่างทางไม่ได้พบปะกับพ่อแม่อยู่ตลอดเวลาทางการก็เลยปิดหยุดงานให้ลูกจ้างทั้งลูกจ้างทั่วไปทั้งเอกชนแล้วก็รัฐวิสาหกิจทั้งราชการเปิดโอกาสให้เดินทางไปหาครอบครัวก็จะเห็นว่าช่วง7 วันที่จะปีใหม่ก็ดีหรือสงกรานต์ก็ดีเป็นช่วงเทศกาลเกิดอุบัติเหตุมาสมัยก่อนคนตายครั้งหนึ่งช่วง7 วันอันตรายนี้เป็นพันคนเป็นโรคที่ทำให้คนไทยตายมากที่สุดมากกว่าโรคหัวใจหรือโรคมะเร็งแต่สมัยนี้ก็เบาลงเพราะมาตรการการป้องกันก็ดีขึ้นสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่14ก็กำหนดให้เป็นวันครอบครัวสถาบันต่างๆที่มีอยู่ในสังคมไม่ว่าจะเป็นสถาบันชาติสถาบันศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันทางการศึกษาก็ล้วนแต่มีความสำคัญแต่หนึ่งในนั้นก็คือสถาบันครอบครัวจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สังคมสงบสุขปลอดภัยเดือดร้อนหรือไม่อยู่ที่สถาบันนี้เราจะให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวซึ่งประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกสมัยก่อนประเทศไทยของเราจะเป็นครอบครัวใหญ่อยู่รวมกันปู่ย่าตายายพ่อแม่เคยสะใภ้อยู่รวมกันเมื่ออยู่รวมกันก็มีการดูแลกันทุกคนจะอยู่ในสายตาอยู่ในความดูแลของญาติผู้ใหญ่นั้นโอกาสที่จะไปทำความผิดโอกาสที่จะไปทำไม่ดีก็มีน้อยแต่พอต่อมาสังคมเราก็เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการเศรษฐกิจเกี่ยวกับการทำมาหากินซึ่งยากลำบากขึ้นก็ทำให้ครอบครัวเล็กลงไม่ได้อยู่กับปู่ย่าตายายเพราะนั้นเวลาสามีภรรยาแต่งงานแล้วก็จะแยกครอบครัวไปอยู่
ต่างหากเวลามีลูกมาก็ไกลหูไกลตาปู่ย่าตายายปู่ย่าตายายไม่ได้พร่ำสอนก็อาจจะเกิดปัญหาได้เราจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้สังคมเราจะเป็นสังคมเล็กสมัยก่อนเขาเลี้ยงลูกมีลูกมากแต่เขาพ่อแม่ก็สามารถเลี้ยงลูกได้อย่างญาติของอาตมาเป็นลุงเป็นป้าเนี่ย13ท้อง15 คนนะก็คือแฝด2 คู่นะเลี้ยงมาจนรอดสมัยนี้ถ้ามีขนาดนั้นตายพ่อแม่ตายขนาดคน2 คนก็ลำบากเพราะว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปสมัยก่อนครอบครัวต้องการแรงงานนะใช้คนในครอบครัวเป็นแรงงานไม่ต้องจ้างได้เท่าไรก็ไม่มีค่าใช้จ่ายสมัยนี้บางทีทำนาได้ข้าวเป็นร้อยๆเกวียนแต่ว่าหักแล้วค่าปุ๋ยค่ายาค่าจ้างเหลือไม่เท่าไหร่เผลอๆก็ได้น้อยกว่าคนสมัยก่อนที่ได้แค่10 เกวียน20 เกวียนเพราะว่าได้20 เกวียนจะน้อยกว่า100 เกวียนแต่ว่า20 เกวียนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะเก็บเอาไว้กินสมัยนี้ได้100 เกวียนก็ไม่พอขายแล้วก็ยังเป็นหนี้เขาอีกค่าปุ๋ยค่ายาการทำมาหากินก็ยากลำบาก ดังนั้นสถาบันครอบครัวจึงเป็นสถาบันหลักเป็นสถาบันที่จะบ่งชี้ให้เห็นว่าสังคมส่วนใหญ่จะเป็นอย่างไรก็ต้องเกิดขึ้นมาจากสังคมเล็กๆคือสังคมครอบครัวสถาบันครอบครัวเพราะนั้นถ้าเราให้ความสำคัญกับครอบครัวไม่ปล่อยให้ลูกจะให้เพื่อนเล่นนะอยู่กับโทรศัพท์มากจนเกินไปหรืออยู่กับเกมมากจนเกินไป ก็จะทำให้ลูกอยู่ในโอวาทเรา ถ้าเราเลี้ยงลูกโดยปล่อยให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว เขาก็ไม่ได้เชื่อฟังเรา ก็เกิดปัญหาได้มากมาย ดังนั้นสถาบันครอบครัวจึงเป็นสถาบันสำคัญที่เราจะต้องให้ความใส่ใจ ถ้าลูกอบอุ่นอยู่ในโอวาทนะว่านอนสอนง่ายไม่เกิดปัญหาไม่ไปสร้างปัญหาไม่เป็นภัยต่อสังคมสังคมก็เกิดความสงบสุขท่านทั้งหลายจะคงเคยได้ยินบ่อยๆว่าให้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนเวลาลูกทำผิดก็เกิดมาจากจุดนี้เองฉะนั้นก็จะทำอย่างไรให้สถาบันครอบครัวเรามีความสุขอยู่ใกล้ชิดมีศีลมีธรรม ก็อยู่ที่พ่อแม่ที่จะดีไซน์ลูกอย่างไรนะการรักลูกไม่ผิดแต่ผิดอยู่ที่ว่าถ้ารักแล้วตามใจมากไป โดยใช้ความรักบังหูบังตาไม่เห็นความผิดของลูกก็จะเกิดปัญหาได้ คนโบราณก็ถึงบอกว่าความชั่วของลูกนะพ่อแม่รู้เป็นคนสุดท้าย ชาวบ้านเขารู้ทั่วลูกทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วว่าลูกเราเลวอย่างนั้นเลวอย่างนี้ทำสิ่งที่ไม่ดีแต่ด้วยความรักบางตาจึงทำให้พ่อแม่ไม่เห็นความผิดของลูกเห็นแต่ความดีของลูกดังนั้นกว่าจะรู้ว่าลูกมีความผิดลูกรู้ว่าลูกมีความชั่วก็สายไปเสียแล้วชาวบ้านเขารู้ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วเราจึงรู้คนทีหลังเพราะนั้นเราจะต้องอบรมเลี้ยงดูลูก อย่าให้เป็นภาระของสังคมอย่าให้เป็นภัยต่อสังคมทำให้สังคมเดือดร้อนอ่าก็ขอฝากท่านทั้งหลายซึ่งอยู่ในเทศกาลปีใหม่ไทยปีใหม่ไทยมีอะไรแอบแฝงมากมายมีอะไรแอบแฝงมากมายที่เราจะต้องเรียนรู้โดยเฉพาะทางประเพณีทางภาคเหนือนะทางภาคเหนือให้ความสำคัญ3 วันนะวัน13 14 15แต่อย่างภาคกลางบ้านอาตมาก็มีการปลูกฝังสมัยก่อนอาตมาเด็กๆเวลาทำบุญกุดก็คือตอนเปลี่ยนนักษัตริย์เริ่มแต่วันแรม14ข้ามแรม15ข้ามเดือน4ทำบุญเป็นวันแรกแล้วก็วัน1ข้ามเดือน5ก็เปลี่ยนนักษัตริย์เรียกว่ากุดก็คือปีใหม่ไทยเมื่อสมัยก่อนเขาทำบุญ5 วันกุด5สงกรานต์6ทำบุญ6 วันรวมกันเป็น11 วันบางปีกุดต่อจากสงกรานต์ต่อจากกุดก็ทำบุญ11 วันยาวเลยแต่สมัยนี้ก็ลดเวลาลงอะไรก็สั้นลงพิธีการต่างๆก็สั้นลงสมัยก่อนเวลาบวชนาคต้องใช้เวลาถึง3 วัน
แต่สมัยนี้วันเดียวจบวันเดียวจบแล้วก็อย่างสมัยก่อนเวลาจะมีบุญขึ้นบ้านใหม่เขาก็ต้องมีการสวดมนต์เย็นแล้วก็ไปฉันอีกวันหนึ่งแต่สมัยนี้ก็รวบรัดตัดความเอาวันเดียวไม่เช้าก็เพลเท่านั้นเองดังนั้นช่วงนี้สงกรานต์ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสได้ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปรดน้ำดำหัวไปหาปูชนียบุคคลที่เราเคารพนับถือไปขอศีลขอพรเราจะเห็นว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีศีลมีธรรมเนี่ยเข้าใกล้แล้วมันอบอุ่นเข้าใกล้แล้วมันเย็นสมัยก่อนเวลาไม่อยู่ไกลพระหรือไม่เจอพระเวลาเขารับศีลบางทีเขาก็รับกับผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีศีลมีธรรมจากการรับศีลถ้าตามหลักสมัยก่อนพระก็จะให้นะโมแล้วก็ให้ไตรสรณคมพอจบแล้วชาวบ้านจะต้องอาราธนาศีลเองต้องสมาทานศีลเองปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเนี่ยว่าไปจนครบ5 ข้อแล้วพระก็จะสรุปให้ฟังสีเลนะสุขติงยันติอย่างนี้เป็นต้นแต่เนื่องจากญาติโยมว่าศีลกันไม่ได้พระก็เลยต้องนำก็กลายเป็นธรรมเนียมไปว่าเวลาให้ศีลพระจะต้องให้ทั้งหมดจริงๆเป็นหน้าที่ของโยมที่จะต้องสมาทานศีลเองหรือเหมือนการขัดสักเคก็คือชุมนุมเทวดาเวลาไปสวดมนต์ตามบ้านขึ้นบันใหม่หรืองานมงคลก็จะมีการขัดสักเคคือเชิญเทวดาจริงๆเป็นเรื่องของโยมแต่เมื่อโยมไม่ได้พระก็ต้องนำก็กลายเป็นธรรมเนียมว่าเวลาจะสวดมนต์พระจะต้องเชิญเทวดาเองซึ่งไม่เกี่ยวเพราะพระนี่อยู่สูงกว่าเทวดาพูดถึงคุณธรรมนะพูดถึงการสภาวะหรือเพศเพราะว่าเทวดาก็จะต้องมาไหว้ไหว้พระไหว้พุทธเจ้าแต่ว่าเมื่อโยมทำไม่ได้พระก็ทำแทนก็กลายเป็นธรรมเนียมไปนี่ต้องบางทีมันมีอะไรแอบแฝงมากมายดังนั้นในท่องเทศกาลสงกรานต์เราก็ควรจะทำรักษาประเพณีที่ดีงามไว้จะเห็นว่าวัดต่างๆเนี่ยจะมีการก่อเจดีย์ทรายบางคนก็ไม่เข้าใจว่าการก่อเจดีย์ทรายนั้นก่อทำไมมันเป็นกลอุบายของคนสมัยก่อน เพราะว่าคนสมัยก่อนเขาเคร่งครัดในเรื่องการเข้าวัดเวลาเข้ามาในเขตวัดถ้าใส่หมวกอยู่ก็จะต้องถอดหมวกเหมือนธรรมเนียมที่พระมหากษัตริย์เวลาจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าจะต้องถอดอาวุธต่างๆไปนอกวัดทั้งหมดแม้แต่เครื่องประดับอย่างนางวิสาขาใส่มหาลดาดาษเข้าไปมหาลดาดาษนี่นับค่ามันมีมากเป็นสิบล้าน1โกฏก็คือ10 ล้านเนี่ยราคามากมายแต่เวลาจะเข้าเฝ้าพุทธเจ้าต้องถอดไว้ด้านนอกเขาจะไม่ใส่เข้าไปแล้วก็ให้นางทาสีไปเฝ้าอย่างตำนานเล่าวัดปุผารามนางทาสีเวลานั้นก็ลืมกลับไปนางวิสาขาถามว่าไหนเครื่องทรงอยู่ชุดมหาราดาดาจุดไหนลืมก็กลับไปเอาปรากฏว่าพอนางทาสีกลับไปพระนนท์ไปเจอเข้าก็เลยเก็บเอามาก็มีวินัยบอกว่าถ้าของอยู่ในวัดในเขตวัดพระภิกษุจะต้องเก็บเอาไว้ประกาศหาเจ้าของถ้าไม่เก็บก็เป็นอาบัติก็เก็บไว้นางวิสาขาทราบว่าพระอานนท์จับแล้วก็ไม่อยากจะจับก็ถือว่าเป็นของสงฆ์แต่พระอานนท์ก็บอกว่ามันไม่มีความจำเป็นต่อเพศสมณะขอให้นางวิสาขาเอาไปนางวิสาขาก็เลยไปขายแล้วก็เอาเงินมาสร้างภูผารามเพราะนั้นก็จะให้รู้ว่าเวลาเข้าเขตวัดเขาจะไม่สวมใส่สิ่งเหล่านี้เข้ามาแม้แต่พระมหากษัตริย์ก็จะต้องถอดพวกอาวุธต่างๆเอาวางไว้ในเขตวัดแล้วก็เดินเข้าไปนี่เขาก็เป็นอุบายคนสมัยก่อนเวลาเข้ามาเนี่ยเกิดใส่รองเท้าเข้ามาไปเหยียบย่ำดินอาจจะติดรองเท้าไปบ้างก็จะเป็นเวรเป็นกรรมก็เลยหาวิธีการที่จะทำยังไงเอาดินมาคืนวัดก็เลยมีกลอุบายมีกุศโลบายการนำเอาขนทรายเข้าวัดก็จะเป็นประเพณีสืบต่อกันมาซึ่งบางคนบางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจเป็นการใช้หนี้ไม่อยากจะติดของสงฆ์เขาก็เลยหา
ทางที่จะขนทรายเข้าวัดเอามาก่อเจดีย์ทรายนะให้เกิดความสวยงาม นี่มันเป็นกลอุบายของคนสมัยก่อนงั้นช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเข้าสงกรานต์ญาติโยมก็หาโอกาสไปวัดที่ตัวเองมีความคุ้นเคยหรืออาจจะใกล้บ้านหรือจะมีความเคารพนับถือในตัวของเจ้าวาดหรือในตัวของพระรูปใดรูปหนึ่งที่อยู่ในวัดก็หาโอกาสไปสร้างกุศลกันซึ่งปีหนึ่งจะมีครั้งเดียวก็ทำโอกาสนี้นะโดยเฉพาะการส่งน้ำพระขอสมัครสมาขอเข้ามาลาโทษรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ หรือแม้แต่คนรุ่นเดียวกันก็ขอเข้ามากันได้นะมันจะได้เป็นเราจะได้บริสุทธิ์นะไม่มีอะไรมาติดขัดเวลาปฏิบัติธรรมท่านทั้งหลายวันนี้อาตมาก็จะได้พูดถึงหลักธรรมหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านนิยมที่นำเอามาเทศน์มาแสดงนะโดยเฉพาะบุคคลที่เรียกว่าเป็นเศรษฐีพระองค์จะนำหลักธรรมข้อนี้มาแสดงบ่อยๆนะจะแสดงคู่กับอริยสัจสี่ธรรมที่ว่านี้ก็คืออนุปปุพพิกถาอาตมาจำได้ว่ามีครูบาอาจารย์เคยบรรยายนะก็เหมือนสูตรแกงก็กันและกันนะโยมเนาะแกงบางอย่างสูตรเดียวกันแต่คนทำคนปรุงคนละคนก็อาจจะให้รสชาติที่แตกต่างกันแม้เนื้อในจะเหมือนกันก็ตามเหมือนสูตรการแกงเขียวหวานเนี่ยบางท่านก็อาจจะแกงรสชาติหนึ่งบางท่านแม่ครัวอีกแม่ครัวหนึ่งก็อาจจะรสชาติหนึ่งจะมีหลักอะไรเหมือนกันแต่ว่ารสชาติอาจจะแตกต่างกันไปการฟังธรรมทั้งสองก็คงมีประโยชน์คำว่าอนุปุพพิกถาถ้าแปลโดยตรงๆก็แปลว่าถ้อยคำที่กล่าวโดยลำดับตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่ง่ายไปจนถึงยากซึ่งสอดคล้องกับหลักธรรมที่พระองค์ทรงแสดงพระองค์จะแสดงสิ่งที่เป็นรูปธรรมไปสู่นามธรรมจะแสดงสิ่งที่มองเห็นไปสู่สิ่งที่มองไม่เห็นจะแสดงธรรมที่ตื้นๆไปสู่ความลึกชันของมหาสมุทรจากง่ายไปหายากเป็นเรียกว่าอนุปปุพพิกถาก็คือถ้อยคำที่กล่าวโดยลำดับตั้งแต่เบื้องต้นเป็นต้นไปแล้วก็นิยมที่จะเทศสอนพวกเศรษฐีเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นอนุปปุพพิกถาก็คงจะหมายความว่าเทศนาที่แสดงไปโดยลำดับเพื่อฟอกอัธยาศัยของสัตว์ให้หมดจดจากสิ่งที่เป็นสิ่งสกปรกจากง่ายไปหายากเพื่อเตรียมจิตของผู้ฟังให้พร้อมที่จะรับฟังธรรมชั้นสูงคืออริยสัจสี่ต่อไปส่วนใหญ่เวลาท่านจะแสดงคู่กับอริยสัจสี่นะเหมือนกับเป็นการฟอกจิตของสัตว์ให้พร้อมในการที่จะรับฟังธรรมชั้นสูงสมัยก่อนท่านทั้งหลายเวลาเราจะให้ช่างย้อมผ้าเนี่ยจะให้เป็นสีส่วนใหญ่ก็ย้อมเป็นสีดำสีอะไรก็ตามนะแม้แต่พระก็ให้มีวินัยให้ย้อมผ้าไม่ใช้ผ้าสีขาวหรืออาจจะเป็นสีอื่นนอกจากสีที่มีในพุทธบัญญัตินะก็จะมีการย้อมกันโยมทราบไหมว่าก่อนที่ช่างจะย้อมผ้าเนี่ยเขาทำอะไรกับผ้าบางท่านก็อาจจะไม่ทราบบางท่านก็อาจจะทราบก่อนที่ช่างจะย้อมผ้าเนี่ยเขาจะต้องเอาผ้านะไปซักก่อนซักให้มีแล้วก็ให้มันเปียกพร้อมที่จะรับน้ำสีเวลาเราย้อมก็จะได้ติดดีๆแต่ก่อนที่เขาจะย้อมผ้าก็จะต้องเอาผ้าไปซักให้ผ้ามันเปียกเมื่อเวลาไปย้อมแล้วมันก็จะได้ติดดีๆเรียกว่าเตรียมความพร้อมสำหรับผ้าในการย้อมผ้าหรือเวลาเราจะใส่เสื้อใหม่เวลาเราซื้อเสื้อใหม่มาเราอยากจะใส่เราอยากจะเอาไปอวดเพื่อนๆว่าเสื้อตัวนี้มันสวยเนี่ยเราจะต้องอาบน้ำก่อนอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาดแล้วถึงจะใส่เสื้อเขาบอกว่าต้องการความสุข7 วันเนี่ยให้ซื้อเสื้อใหม่เพราะว่าซื้อเสื้อใหม่แล้วมันจะมีความสุขอยู่7 วันเวลาเราตากผ้าเนี่ย
นึกถึงตอนเป็นเด็กนะผ้าคนอื่นจะมาอยู่ใกล้ไม่ได้จะต้องขยับออกไปให้ผ้าเราอยู่เด่นๆนี่คือเหมือนห่อผ้าใหม่นะเขาบอกว่าถ้าต้องการความสุขแค่ชั่วโมงเนี่ยตั้งวงเล่าก็ได้ถ้าความสุข3 วัน7 วันก็ซื้อผ้าใหม่ถ้าได้ความสุขสักปีหนึ่งหรือ5 ปีก็ซื้อบ้านใหม่ก็จะมีความสุข ต่อไปเวลาเลยไปแล้วก็ชินชาซะก็หาความสุขไม่ได้ดังนั้นเวลาคนจะใส่เสื้อใหม่ก็จะต้องอาบน้ำก่อนหรือมีคำพูดหนึ่งที่ญาติโยมเคยได้ยินเป็นประจำว่าจะปลูกพืชก็จะต้องเตรียมดินเวลากินก็จะต้องเตรียมอาหารจะพัฒนาการก็ต้องพัฒนาที่คนจะพัฒนาคนก็ต้องพัฒนาที่จิต ถ้าอาจจะพัฒนาอะไรก็ติดถ้าจิตไม่พัฒนาเห็นไหมก็เตรียมความพร้อมทุกอย่างเราต้องรู้จุดเวลาเราจะพัฒนาอะไรหรือเวลาเราจะทำอะไรต้องรู้จุดเวลาพุทธองค์จะประเทศแล้วให้ประสบความสำเร็จให้คนฟังได้มากผลได้มากได้ผลเนี่ยก็จะต้องรู้จุดเตรียมความพร้อมของผู้ฟังให้พร้อมเหมือนจะท่านทั้งหลายคงจำได้ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จหนีออกจากวังแล้วไปตัดผมแล้วก็อธิษฐานเป็นเพศบรรพชิตหลังจากนั้น6 ปีก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเจ้าสุโธทนะซึ่งเป็นเสด็จพ่อก็ต้องการให้มาโปรดพระประยุรญาติแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านรู้อุปนิสัย ท่านก็ถ่วงเวลาเสด็จพ่อเชิญให้ไปทูลเชิญจัดทหารจัดคนไปเชิญนิมนต์พุทธเจ้าเนี่ยกี่รอบล่ะกว่าจะมาเพราะพระองค์รู้ว่าถ้าพระองค์ไปตั้งแต่รอบแรกเนี่ยการแสดงธรรมของพระองค์อาจจะไม่ได้ผลมากเท่าที่ควรก็ปล่อยให้จิตมันพร้อมจิตมันอยากก่อนจิตของพระประยุรญาติอยากจะพบอยากจะฟังมาเกิดความอยากจิตมีความพร้อมแล้วพระองค์จึงเสด็จมาถ้าพระองค์เสด็จมาตั้งแต่ครั้งแรกญาติญาติทั้งหลายก็อาจจะไม่ได้รับประโยชน์อะไรมากมายจึงปล่อยให้สุกงอมซะก่อนแล้วก็พอถึงเห็นว่าอุปนิสัยพร้อมที่จะรับฟังแล้วพระองค์จึงเสด็จมาเห็นไหมเวลาเสด็จมาแล้วบางญาติบางคนก็ยังกระด้างกระเดื่องยังคิดด้วยวรรณะของตัวเองก็คิดว่านี่เป็นหลานเป็นรุ่นลูกเป็นหลานจะมากราบมาไหว้ไม่ได้พระองค์ก็เลยต้องแสดงฤทธิ์เหาะขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ให้ผงธุลีตกไปกระทบศีรษะของพระประยุรญาติพระประยุรญาติจึงยอมเนี่ยเตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมเหมือนที่พุทธองค์จะเทศน์หรือแสดงธรรมอนุปปิกถาเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่อริยสัจสี่ซึ่งเป็นธรรมชั้นสูงกว่าเป็นธรรมที่พระองค์ตรัสรู้มาดังนั้นข้อแรกของอนุปปิกถาก็พูดถึงแบบง่ายๆแบบต้นๆเป็นพื้นฐานของการทำความดีก็คือทานกถาได้กล่าวถึงทานก็หมายถึงว่าพระองค์ได้พรรณนาคุณของการให้ทานว่ามีอานิสงส์อย่างนั้นดีอย่างนี้พรรณนาอานิสงส์ของการให้ทานว่าเป็นเหตุให้ได้รับความสุขเพราะรู้จักการให้ย่อมก็จะเป็นที่รักของผู้ที่รับเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ทั้งปวงเป็นหลักประกันของชีวิตในเวลาจะสิ้นใจเป็นต้นเนี่ยคงจะต้องวางหลักก่อนอาตมาพูดบ่อยๆนะว่าเวลาสาวกอัครสาวกหรือแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์ก็คือกำลังมาเป็นบารมีอาจจะอยู่ในช่วงวจีมโนปณิธานหรือวจีปณิธานก็ตามก็จะต้องบุคคลเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องมีให้ทานเป็นหลักนำทานเป็นเบื้องต้นในการอธิษฐาน
ทุกๆครั้งเวลาโยมลองอ่านประวัติของอัครสาวกก็ดีหรือใครก็ตามเนี่ยเวลาจะอธิษฐานต่อหน้าพุทธเจ้าเลยต้องหาทานมาถวายดังนั้นทานจึงเป็นสิ่งเบื้องต้นเป็นความดีเบื้องต้นที่เราจะต้องมีเป็นอันดับแรกทานศีลภาวนาเนี่ยอันดับแรกเราจะต้องมีทานเพราะนั้นพระองค์ก็จะพูดถึงว่าการให้ทานนั้นพรรณนาถึงว่าการให้ทานเป็นอย่างไรพรรณนาถึงอานิสงส์ที่จะได้รับของการให้ทานนะเพราะการให้ทานเนี่ยมันเป็นการสร้างบารมีเป็นการสร้างก็เรียกว่าเตรียมเสบียงเตรียมเสบียงสำหรับการเดินทางเพราะการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์เพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตข้างหน้าไม่ได้เกิดชาติเดียวถ้าเกิดชาติต่อไปและหลายชาติเนี่ยมันต้องมีเสบียงเตรียมความพร้อมพระองค์ก็รู้ว่าการให้ทานเป็นเบื้องต้นที่จะต้องพระโพธิสัตว์จะต้องมีเป็นอันดับแรก เพราะอาศัยด้วยทานบารมีนี่แหละที่จะทำให้มีเสบียงติดตัวไปทุกภพทุกชาติเอาไปใช้เป็นเหมือนเป็นสิ่งที่จะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติเนี่ยนั้นพระองค์ก็จะพรรณนาว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้มีถ้าให้แล้วมันจะมีความสุขและมันเป็นจริงอย่างที่พระองค์พูดนะท่านสังเกตจิตของท่านไหมเวลาท่านจะให้อะไรใครหรือมีความคิดที่จะบริจาคสิ่งใดจะไปให้กู๊ดวิลหรือให้กับโฮมเลสหรืออะไรก็ตามเนี่ยเวลาให้แล้วจิตเป็นยังไงโยมจิตมันสบายจิตมันเบานะจิตมันดีจิตเขาถึงบอกว่าจิตที่คิดจะให้มันจะสุขกว่าจิตที่คิดจะเอามันมีความสุขมันมีความปราบปลื้มเวลาให้ไปแล้วก็ปราบปลื้มใจแต่จิตที่คิดจะเอาจิตที่คิดจะได้เนี่ยโอ้โหมันเล่าร้อนจะได้หรือไม่ได้ลุ้นเต็มที่ปีนี้จะได้โบนัสกี่เดือนนะจะได้เท่าไรลุ้นเพราะจิตที่คิดจะเอาเล่าร้อนถ้าจิตคิดจะให้มันเบาพระองค์ก็เลยพรรณนาถึงเรื่องของทานเนี่ยว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้มีอานิสงส์อย่างนั้นแล้วข้อสำคัญก็ย่อมเป็นที่รักของผู้รับผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้รับแต่สถานะของผู้ให้ก็สูงกว่าผู้รับจริงไหมโยมโยมเวลาให้ของใครเนี่ยคนรับจะต้องอยู่มือต่ำกว่าเรามือต่ำกว่าเราของก็หล่นไปใส่มือเขาเนี่ยฐานะของการรับก็อ่าฐานะของการให้ก็สูงกว่าฐานะของการรับดังนั้นผมก็จะพรรณนาพูดถึงประโยชน์พูดถึงอานิสงส์ของการให้ทานและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการฆ่ากิเลสตัวหนึ่งก็คือมัจฉริยะคือความตำหนิความตระหนี่ถ้ามีอยู่ในจิตใจของผู้ใดเนี่ยแม้นบุคคลที่มาขอมีคุณสมบัติพร้อมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ตามแต่จิตไม่คิดจะให้จิตมันไม่คิดจะให้มันยังมีความหวงแหนอยู่หรือบางคนเนี่ยทำไม่ถูกให้ไปแล้วยังนึกเสียดายของก็เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังว่าคนที่ให้เขาไปแล้วรู้สึกเสียดายพอเกิดอีกชาติหนึ่งทรัพย์สมบัติมีเยอะแต่ไม่ได้ประโยชน์กับทรัพย์ที่มีอยู่บางคนซื้อถ้วยชามซื้อเครื่องลายคามเป็นจะลงค์ราคา3,000 4,000 5,000บางทีก็เป็นหมื่นช้อนอย่างดีถ้วยชามอย่างดีจานอย่างดีแต่ไม่เอามาใช้เก็บโชว์มีความสุขในการโชว์แต่ไม่มีความสุขในการเอามาใช้กลัวของจะแตกกลัวของจะเสียหายไม่ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่บางคนบางท่านก็จานที่ใช้ก็เป็นจานพลาสติกจานที่ราคาต่ำๆแต่จานที่ราคาแพงๆก็เอาไปโชว์ไว้ก็มีเยอะเนี่ยคือไม่ได้ประโยชน์บางคนเป็นเศรษฐีมีเงินเป็นล้านเป็น10 ล้านแต่เป็นโรคขาดสารอาหารจะกินก็เสียดายจะกินก็กลัวทรัพย์จะหมดก็ไม่ได้ประโยชน์จากทรัพย์ที่มีอยู่
ก็คือบุคคลที่ให้ทานแล้วดันไปเสียดายของที่ให้ก็เลยไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่นี่ก็เป็นธรรมข้อแรกเรียกว่าทานกถากล่าวถึงการให้ทานพรรณนาถึงอานิสงส์คุณความดีว่าให้ทานแล้วจะเป็นอย่างไรเป็นเบื้องต้นของอนุปุพิกถาขัดเกลาจิตใจของสัตว์ให้เริ่มจากหยาบก็เป็นละเอียดขึ้นเริ่มให้ละเอียดขึ้นต่อมาก็สูงขึ้นไปก็คือศีลกถากล่าวถึงการรักษาศีลหรือพรรณนาคุณของการรักษาศีลว่าการรักษาศีลผู้ใดมีศีลย่อมจะไม่ประสบกับความเดือดร้อนไม่เดือดเนื้อร้อนใจไม่วิปฏิสารก็คือผลของการไปผิดศีลวิปฏิสารก็คือความเล่าร้อนความกระวนกระวายกลัวคนอื่นเขาจะจับได้ก็ไม่มีความสุขในชีวิตประจำวันไปอยู่ที่ไหนก็อาจหารเพราะศีลเหมือนกับอาภรณ์อย่างประเสริฐที่จะเป็นหลักประกันให้เราได้ทั้งมนุษย์สมบัติแล้วก็สวรรค์สมบัติแล้วก็นิพพานสมบัติเหมือนกับเสื้อผ้าที่ปกป้องอ่าสิ่งที่จะเป็นอันตรายศีลจึงเป็นเหมือนอาภรณ์ที่ทำให้เราสดใสทำให้เราสง่างามถ้าคนอยู่ที่คนมีศีลอยู่ที่ไหนก็สง่างามแต่ศีลเนี่ยมันหอมทั้งทวนลมและตามลมอย่างที่อาตมาเคยเล่าไปกราบหลวงพ่อคุณนู่นมาจากสุราษฎร์ธานีศีลของหลวงพ่อคูณหอมไปถึงสุราษฎร์ธานีท่านอยู่ด่านคุณทศเดินทางเป็นพันๆไมล์อะถ้าเป็นกลิ่นของอาหารเป็นกลิ่นของผลไม้เป็นกลิ่นของดอกไม้ไม่มีทางที่จะลอยตามลมไปจนถึงสุราษฎร์ธานีแต่ศีลกลิ่นของศีลของหลวงพ่อคูณก็ฟุ้งกระจรไปทั่วทิศทางใต้ลมเหนือลมอยู่เชียงรายก็มากราบอยู่สุราษฎร์ธานีอาตมาเชื่อว่านู่นเนี่ยจะถึงภูเก็ตหาดใหญ่สงขลานี่แหละแต่ว่าอาตมาไม่เจอไปเจอที่สุราษฎร์ธานีเห็นไหมญาติโยมทั้งหลายพระองค์ก็จะพรรณนาว่าการรักษาศีลมันเป็นสิ่งที่ดีมันจะสูงกว่าการให้ทานศีลเนี่ยจะสูงกว่าการให้ทานและเป็นสิ่งที่ไม่ต้องลงทุนอะไรลงทุนแต่ความตั้งใจนี่ก็พรรณนาถึงศีลการรักษาการรับศีลเนี่ยอย่างที่เรียนท่านทั้งหลายตั้งแต่ตอนต้นว่าแต่บางครั้งเราไม่ได้เจอพระเนี่ยเราก็สามารถที่จะสมาทานด้วยตนเองก็ได้หรือจะไปสมาทานกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุที่มีศีลมีธรรมขอศีลท่านก็ได้หรืออาจจะเป็นศีลเฉพาะหน้าไม่ได้สมาทานเป็นศีลเฉพาะหน้าเช่นเวลาเรามีโอกาสที่จะฆ่าสัตว์เราไม่ทำยุงกัดมดกวนเราไม่ฆ่ามันโอกาสมีแล้วแต่เราไม่ได้ทำโอกาสนั้นไปทำความชั่วเมื่อเรามีเช่นนี้เราก็ได้ชื่อว่ามีศีลแล้วไม่ต้องไปรับกับพระอย่างนี้เรียกว่าเราสมาทเรางดเว้นโดยสิ่งที่มาอยู่ข้างหน้าโดยที่ไม่คาดฝันมีโอกาสที่จะทำมีโอกาสที่จะไปฆ่าสัตว์แต่เราไม่ทำเราก็ได้ชื่อว่ามีศีลเรามีโอกาสที่จะไปลักทรัพย์เห็นทรัพย์เขาตกอยู่เราเก็บไปประกาศหาเจ้าของไม่ยักยอกเอาไว้เป็นของตนเองเพราะตามธรรมดาทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นของใครถ้ามันตกหายเจ้าของก็ยังหวงแหนอยู่ตามกฎหมายก็ต้องคืนเจ้าของเอาเองไม่ได้ผิดกฎหมายเพราะถือว่าเจ้าของก็ยังไม่เสียสละยังไม่สละนะยังหวงแหนในทรัพย์นั้นอยู่ยังหวังว่าจะได้อยู่เนี่ยเรามีโอกาสแล้วแต่เราไม่เอาเราไม่ทำเราหาเจ้าของคืนเจ้าของไปโอกาสที่จะเรารักทรัพย์ได้เราไม่รักนั่นแหละเรามีศีลข้อที่สองแล้วไม่ต้องไปสมาทานให้เมื่อยปากไม่ต้องสมาทานให้เมื่อยปากประการที่สามเรามีโอกาสที่จะไปผิดลูกผิดสามีผิดภรรยาของผู้อื่นเราไม่เอาเราไม่ผิดมีโอกาสแล้วเราไม่เอาเราไม่เอาโอกาสเหล่านั้นโอกาสที่ไม่ดีเหล่านั้นเราก็ได้ชื่อว่ามีศีลข้อที่สามแล้วเรามีโอกาสที่จะพูดโกหกพูดเท็จเราไม่พูดโอกาสมีช่องทางมีเราไม่ทำเราก็ได้ชื่อว่ามีศีลข้อที่สี่แล้วเรามีโอกาสที่จะดื่มสุราเมลัย
มีคนหยิบแก้วส่งให้เรา เราไม่รับ เราปฏิเสธ เราไม่กิน เราไม่ดื่ม เราก็ได้ชื่อว่ามีศีลแล้วนะศีลบางอย่างเรางดเว้นได้แบบนี้ ดังนั้นการรักษาศีลจึงเป็นคุณธรรมที่สูงกว่าการให้ทานเริ่มขยับขึ้นมาสูงขึ้นพรรณนาพูดถึงคุณถึงประโยชน์ว่าเวลามีศีลแล้วเนี่ยมันจะไม่เดือดร้อนแต่มันจะไม่เดือดร้อนบางทีคนเราเนี่ยจะเห็นบ่อยๆเวลาไปค้ายาบ้าค้าอะไรถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเป็นข้าราชการหรือเป็นมีตำแหน่งใหญ่โตอะไรก็ตาม พอเขาจับได้ก็จะพูดคำเหมือนกันว่าถ้าย้อนเวลาได้ก็จะไม่ทำย้อนเวลาได้เพราะรู้ว่าการทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันผิดกฎหมายแล้วมันไม่สบายใจมันทุกข์ใจถ้าโดนจับได้ก็ยิ่งลำบากใจใหญ่ก็เลยบอกว่าถ้าย้อนเวลาได้แต่ความจริงมันย้อนไม่ได้เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปพูดคำนี้ ถ้าเรารักษาศีลมีศีลมีธรรมอยู่ก็ไม่ต้องวิปฏิสารไปเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจจะเข้ากลุ่มไหนก็สง่างามจะเดินทางไปทางไหนก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาชี้โทษเราเพราะเราไม่มีโทษให้ใครชี้ตนเองเตือนตนเองเมื่อตนเองเตือนตนเองได้ก็ไม่ต้องให้คนอื่นมาเตือนตัวเองควบคุมตัวเองได้คนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ก็จะมีคนอื่นมาควบคุม อันนี้ก็พูดถึงเรื่องของศีลคาถาก็คือพรรณนาเรื่องของการรักษาศีลว่ามีประโยชน์สารพัดนะอย่างที่เราปฏิบัติกรรมฐานศีลก็เป็นเบื้องต้นที่เราจะต้องมีถ้าเราศีลไม่บริสุทธิ์ศีลไม่ดีสมาธิเกิดไม่ได้หรือเกิดได้ก็ยากเกิดแล้วก็จะมีผลต่อการเจริญภาวนาเจริญปัญญา เพราะสิ่งทั้ง3อย่างจะเกิดต่อเนื่องกัน มีศีลมีสมาธิ มีปัญญานี่ก็พรรณนาถึงเรื่องของศีลต่อมาก็พระองค์ก็จะพรรณนาก็เรื่องสักขะคาถาก็คือกล่าวถึงสวรรค์พรรณนาคุณต่างๆของสวรรค์ว่าเพรียบพร้อมสมบูรณ์เป็นทิพย์สิ่งต่างๆก็มีแต่ความลื่นเริงบันเทิงใจถ้าใครได้ไปสถานที่แห่งนั้นแล้วมีแต่ความสุข ไปเสวยความสุขอย่างเดียวอายุก็มากกว่ามนุษย์อายุก็มากกว่ามนุษย์พรรณนาว่าการสวรรค์ดีอย่างนั้นแล้วก็เหตุที่จะไปสวรรค์ก็การให้ทานรักษาศีลพรรณนาคนก็ถึงแม้ว่ามันไม่ใช่ทางสุดคือพระนิพพานแต่ก็เป็นเบื้องต้นที่มนุษย์ต้องการทำความดีให้มนุษย์ได้ทำความดีมันเป็นสิ่งที่ตอบแทนเป็นรางวัลให้กับบุคคลที่ทำความดีแม้จะติดอยู่ตรงนั้นก็ตามแต่ก็เป็นผลของการทำความดีเมื่อผลของการทำความดีก็ทำให้คนอื่นไม่เดือดร้อนสังคมก็น่าอยู่นี่พระองค์ก็พรรณนาว่าโลกสวรรค์เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรก็มีแต่ทิพย์อายุก็ยืนกว่าสิ่งที่มีอยู่ก็สวยๆงามๆทั้งนั้นไปทางไหนก็มีแต่ความรื่นรมย์เนี่ยฉะนั้นพุทธเจ้าจึงไม่อุบัติในชั้นสวรรค์ไงมันหาความสุขมันหาความทุกข์ไม่เจอมันไม่มีข้อเปรียบเทียบพุทธเจ้าจะต้องอุบัติในมนุษย์นะโลกมนุษย์เท่านั้นเพราะมันมีข้อเปรียบเทียบแล้วอีกอย่างหนึ่งกายของเทวดาตามคัมภีร์ก็บอกว่าเป็นกายละเอียดจะมาพิจารณาธรรมไม่ได้ไม่เหมือนกายมนุษย์กายมนุษย์เนี่ยมันสามารถพิจารณาธรรมได้ให้เห็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาความเห็นความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงนี่เราในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันเคยชินบางทีความเคยชินบางทีเราก็มองไม่เห็นความแก่ของเราเนี่ยไม่เจอเพื่อนสัก10 ปี20 ปีเนี่ยเพื่อนจะตอบเป็นกระจกสะท้อนให้เราว่าเรานี่แก่ขนาดไหนให้เรามองกระจกทุกวันแต่มันหาความแก่ไม่เจอเพราะความเคยชินแต่ว่าคนอื่นสามารถมองเห็น นั้นร่างกายของมนุษย์เราจึงเป็นร่างกายที่สามารถที่จะมาพิจารณาธรรมได้นะจึงมี
ที่เขาถามเทวดาว่าอยากอยากเกิดเป็นอะไรก็อยากเกิดเป็นมนุษย์ก็ถามว่าทำไมอยากเกิดเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์มีกายหยาบสามารถที่ใช้พิจารณาธรรมให้เห็นไตรลักษณ์ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเอาร่างกายมาเป็นกรรมฐานเนี่ยนี่ก็พูดถึงเรื่องของสวรรค์ว่าสวรรค์มีแต่ความรื่นเริงมีแต่ความสวยความงามกายก็กายทิพย์นะดังนั้นพุทธเจ้าจึงไม่อุบัติที่นี่เพราะมันมีแต่ความสุขมันไม่มีข้อเปรียบเทียบนะเพราะว่าความทุกข์ปัญหาไม่เจอพุทธเจ้าเสด็จออกบวชเนี่ยเพื่อหาคำตอบที่จะมาแก้ทุกข์ของเวไนยสัตว์เพราะการเกิดเป็นเบื้องต้นจึงทำให้มีความทุกข์ต่างๆตามมาไม่ว่าทุกข์เพราะความเจ็บป่วยไม่ว่าทุกข์เพราะความแก่หรือแม้แต่ความตายซึ่งตัวเองตายไม่รู้เรื่องแต่ก็เป็นสาเหตุให้คนอยู่นะมีความทุกข์เนี่ยพระองค์ก็ได้พูดถึงพรรณนาสวรรค์ว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ เพื่อต้องการให้มนุษย์นั้นได้มีแรงจูงใจในการที่จะทำความดีถึงแม้ว่ามันจะไม่สิ้นสุดของที่สุดก็ตามนะไม่เหมือนนิพพานก็ตามแต่เป็นเบื้องต้นให้มนุษย์ได้เป็นจุดเบื้องต้นให้มนุษย์ทำความดีอาจจะได้ติดใจแล้วก็จะได้กลับมาทำความดีอีกนะจะได้ตัดมาทำความดีหลวงพ่อจรัญท่านเคยเทศน์นะว่าเวลามนุษย์เราทำความดีฟังธรรมเจริญภาวนาเนี่ยเทวดาเขาชอบใจยินดียินดีกับพวกเราเพราะอะไรเพราะพวกเขาจะได้สมาชิกเพิ่มจะได้บุคลากรในสวรรค์เพิ่มก็ดีใจแต่ถ้าเห็นมนุษย์ไปทำความไม่ดีไปทำความชั่วเนี่ยพวกเราเทวดาก็จะพากันเสียใจเพราะว่าสมาชิกเหล่านี้จะต้องไปอยู่ไปเพิ่มปริมาณในนรกนะเพิ่มปริมาณในอบายภูมินะพวกเราเทวดาจะไม่ยินดีนะถ้าเห็นมนุษย์ทำความดีแล้วเราเทวดายินดีดีใจจะได้พวกมาอยู่ด้วยเวลาเทวดาจะตายจากมีปุพนิมิตเกิดขึ้นแล้วเทวดาทั้งหลายทั้งปวงก็ทราบว่าเทวดาตนนี้จะหมดบุญจากสวรรค์แล้วเวลาให้ศีลให้พรเขาก็บอกว่าขอให้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะและไปเร่งทำคุณงามความดีนะแสดงว่าภพภูมิของมนุษย์เป็นภพภูมิที่ทำความดีได้มากกว่าภพภูมิอื่นนะโดยเฉพาะภพภูมิของเหล่าสวรรค์เพราะเทวดามีแต่ความลื่นเริงมีแต่การไปเสวยสุขนะเป็นผลของการทำความดีก็ไม่คิดที่จะทำความดีต่อเพราะบางสิ่งบางอย่างมันก็มาพิจารณาไม่ได้นะเหมือนกับกายจะมาพิจารณากายไม่ได้แต่มนุษย์เราพิจารณาได้ถ้าไม่พิจารณากายเราก็พิจารณากายคนอื่นเห็นความเปลี่ยนแปลงไม่คงทนถาวรตัวเรานี่ก็พิจารณาได้ถ้าอายุ40ขึ้นแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาแล้ว ปัญหาเรื่องฟันปัญหาเรื่องตาปัญหาเรื่องผมปัญหาเรื่องผิวนะระบบต่างๆก็แปรปรวนเมื่อก่อนนี้หลับง่ายนะตื่นสายหลับง่ายเดี๋ยวนี้นอนยากกว่าจะหลับยากตื่นง่ายนะหงุดหงิดเปลี่ยนแปลงไปทุกสิ่งทุกอย่างอวัยวะก็อยู่ในขั้นของการทรุดโทรมแล้วต้องซ่อมแซมไม่มีความเจริญแล้ว มีแต่หยุดแค่นี้ มีแต่เสื่อมลงไป ไม่ว่าจะเป็นตาเป็นหู เคยฟังได้ยินชัดก็ไม่ได้ยิน ตาเคยเห็นก็ไม่เห็นแล้ว ผมเคยงอกก็ไม่งอกไม่ผมเคยดำก็งอกแล้วอันไหนเคยหนาก็บางลง เปลี่ยนแปลงไปในทางเสื่อมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีเนี่ยก็จะพิจารณาเห็นได้ก็นี่ก็เป็นเรื่องของอ่า สักขะคาถาก็คือพรรณนาเรื่องของสวรรค์ซึ่งเป็นเหตุจูงใจให้มนุษย์ทำความดีเพิ่มขึ้นนะอันนี้ก็ขอนำเอามากล่าวแค่นี้
สำหรับการบรรยายธรรมในเรื่องของอนุปพิกถาก็คงไม่จบนะญาติโยมทั้งหลายก็จะติดไว้ครั้งต่อไปเรื่องของกามาทีนวคถาได้กล่าวถึงโทษแห่งกามว่ามันการพรรณนาโทษแห่งกามว่ามันไม่ดีอย่างไรแล้วก็พูดถึงเนกขัมมะอ่าเนกขัมมานิสังสกถาพูดถึงอานิสงส์ของการออกบวชหรือการ ประพฤติพรหมจรรย์ว่ามันดีมันวิเศษมันวิโสแบบไหนแล้วก็จะได้พูดถึงรวมๆอีกครั้งหนึ่งในครั้งต่อไปแต่ครั้งนี้ก็ขอจะยุติการบรรยายในเรื่องของอนุปปิกถาไว้แต่เพียงแค่นี้ต่อไปเราก็จะอยู่ในภาคของจิตภาวนาญาติโยมทั้งหลายก็นั่งภาวนาจิตให้อยู่ในฐานใดฐานหนึ่งที่โยมมีความถนัด ปฏิบัติให้เกิดความก้าวหน้าต่อไปจนกว่าจะได้เวลาแล้วอาตมาก็จะได้พาท่านทั้งหลายกรวดน้ำแผ่เมตตาเป็นระดับต่อไป
ตั้งสติให้ดี สูดลมหายใจลึกๆยาวๆย้ายจิตจากฐานที่โยมกำหนดไปอยู่ที่ลิ้นปี่อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อาหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอภยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทและการเบียดเบียน อาหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปาริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อย่าจิตจากลิ้นปี่มาอยู่ที่หน้าผากสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปาริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นชราผู้ช้าที่เกิดเป็นอันทชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์เทินย้ายจิตจากหน้าผากไปอยู่ที่มือขวาค่อยๆยกมือขวาออกไปแล้วก็ย้ายจิตจากมือขวาไปอยู่ที่มือซ้ายยกมือซ้ายออกไปแล้วก็จิตวชิตาค่อยๆลืมตาพนมมือกล่าวคำอุทิศอีกครั้งขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมรักสมัครใคร่มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทินขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิวันนี้อาตมาได้นำในเรื่องของโยปุพิกถามาบอกมากล่าวกับท่านทั้งหลาย ก็ได้เพียงหัวข้อก็คือฐานกถาศีลกถาแล้วก็สักขะกถาแล้วก็โอกาสต่อไปคงจะได้ฟังอีก2คาถาสำหรับวันนี้ก็จะขอยุติการใช้เสียงแค่นี้ในช่วงนี้เทศกาลก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์อาจจะไปให้ทานรักษาศีลหรือว่าจะไปรดน้ำดำหัวส่งน้ำพระที่วัดที่ท่านชื่นชอบหรือว่าศรัทธาก็ขอให้มีความสุขเดินทางปลอดภัยทุกคนขอเจริญพร
กราบนมัสการขอบพระคุณ